ต้อนรับพี่เกดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณปูเป้คุณผู้ฟังค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะแต่เราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ในการเสิร์ฟสัญญาณเตือนนะคะเผื่อคุณผู้ฟังตื่นมาจะได้แบบว่าอุ๊ยมาสังเกตดูซิว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังโดนนอกใจอยู่หรือเปล่า Oh my god ไม่มีใครอยากจะโดนนะคะในชีวิตคนเราก็อยากจะได้ความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน แล้วในฐานะที่การเราสองคนตกลงปลงใจว่าจะมาเป็นคู่อันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่ายุคสมัยใหม่นี้พี่เกดมีคำว่าแบบ open relationship ขึ้นมาคือแหกนิยามผัวเดียวเมียเดียวว่างั้นเถอะถ้าเกิดว่าคุณเป็นแนวนั้น open relationship คือคบกับเราแต่ว่าคุณก็มีสิทธิ์ไปล้านลาได้อันนั้นก็เรื่องของคุณไปแต่เราพูดในกรณี monogamy ก็คือนั่นแหละเราตกลงใจแล้วว่าเธอกับฉันเราจะรักกันและเราจะไม่ไปคบไม่ไปคุยไม่ไปกุ๊กกิ๊กกับคนอื่นแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งเขาเริ่มผิดสัญญาเริ่มไม่น่ารักแล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรคะนั่นน่ะสิคะเป้เคยโดนไหมถามก่อนเคยแต่ตอนนั้นไม่รู้มารู้ทีหลังแล้วก็เลิกไปแล้วอะเนาะจะให้มารู้สึกเสียใจอะไรก็คงจะไม่ใช่แต่ว่าก่อนจะเลิกเราก็รู้สึกว่ามันมีความแบบชนีคนอื่นที่จะชอบมาสำแดงศักยภาพว่าฉันน่ะรู้จักกับคนของเธอนะอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอไหมพี่เกดแบบคนของเราก็ยังตีเนียนอยู่ว่างั้นก็แบบไม่รู้จักบอกว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแต่คือความที่เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเราจะรู้ว่าผู้หญิงที่ปกติเนี่ยเขาจะไม่มาแบบกดไลค์รูปหรือว่ามาคอมเมนต์อะไรทำนองที่มันอ่านแล้วมันรู้ว่ามันจะต้องมีอะไรใช่แล้วเซนส์ของผู้หญิงเนี่ยจะแรงมากนะคะที่หยิบอันเนี้ยขึ้นมาขยี้พูดกันในวันนี้บอกได้เลยว่าช่วงเนี้ยอินบ็อกซ์คอนซัลท์ของพี่เกดเรื่องนี้เยอะมากนะคะคือค่ะแล้วก็พอนั่งคุยกับหลายๆคนไปเนี่ยหรือคนที่มาคอนซัลท์เนี่ยเรารู้เลยว่ารูปแบบหรือสัญญาณเนี่ยมันมีอยู่แต่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่เขาเรียกไงมองข้ามไม่ได้ให้ความสำคัญจนกระทั่งเรื่องมันเลยเถิดได้รับโปรโมชั่นนะคะแพ็คเสริมเข้ามาในชีวิตซึ่งไม่มีใครที่มีความสุขอย่างแน่นอนดังนั้นแล้วเนี่ยมาลองแอบดูสัญญาณเหล่านี้นะคะว่าถ้ามันมีเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเราก็ต้องเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราจะต้องกลับไปทำอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่สังเกตได้เนี่ยก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่างานยุ่งขึ้นเนี่ยข้ออ้างเนี้ยแบบคลาสสิกมากงานยุ่งขึ้นมีประชุมบ่อยขึ้นกลับบ้านดึกและกลับบ้านเลทอันเนี้ยจะก็ต้องดูแบบเป็น2 กรณีเนาะ1อาจจะยุ่งจริงๆ2ก็คือหาเรื่องอ้างเพื่อที่ตัวเองจะได้ไปมีเวลากุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกับโปรโมชั่นเสริมของตัวเองอันต่อมานะคะที่เห็นได้ชัดเลยคืออาการหวงมือถืออย่างชัดเจนลบประวัติการโทรเปลี่ยนรหัสแล้วก็มักจะมีอาการแปลกๆเวลาคุยโทรศัพท์อะไรที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์เนี่ยเขาจะลุกลี้ลุกลนหยิบโทรศัพท์แล้วเดินอัปเปหิตัวเองออกไปอยู่ที่มุมมืดแหมอันนี้เคยเจอพี่เกดคือเราไม่ได้จะขอเช็คเราแค่แบตเรากำลังจะหมดแล้วก็บอกว่าอยู่ในแถวนี้ร้านที่เราจะไปเนี่ยปูเป้ไม่คุ้นเคยก็บอกขอดูเปิดแผนที่ใช้มือถือเธอหน่อยอันนี้ทำไมไม่ใช่ของตัวเองก็เลยรู้สึกว่าอะไรวะแค่ขอดูแผนที่ในมือถือเพราะเราอยากจะเซฟแบตเรากำลังจะหมดนึกออกไหมพี่เกดคือมันไม่ make sense เราก็เลยแบบว่าทำไมหรอมันมีอะไรหรอนางก็จะแบบว่าไม่จำเป็นก็ได้ถามคนเอาก็ได้ซึ่งเรารู้แล้วว่าแบบเนี้ยคือเขาไม่ต้องการให้เราเห็นอะไรเผื่อสมมติเราเปิดดูแผนที่แล้วข้อความชนีเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็โปะแตกใช่แล้วก็แบบอาการออกอาการหงุดหงิดอย่างชัดเจนเวลาเราเดินเข้าไปเฉียดมือถือนะคะก็แบบหน้าออกอาการออกเนี้ยให้รู้เอาไว้เลยว่าเฮ้ยมัน something wrong แล้วนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงนะคะก็จะอยากเอาชนะทำไมเหรอทำไมดูไม่ได้นะคะพอเริ่มอยากเอาชนะแล้วไปจี้จุดตรงนี้ปุ๊บนะคะแบบคือเราก็อยากรู้ว่าจะหวงอะไรนักหนามันจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันใหญ่แล้วจะทำให้เขาแบบยิ่งตื่นตระหนกแล้วก็หาเรื่องหงุดหงิดใส่เราเพื่อมีข้ออ้างว่าก็เป็นคนอย่างนี้ไงไม่น่ารักถึงทำให้ตัวเขาเนี่ยไปพบรักครั้งใหม่คุยกับอีกคนสบายกว่าเยอะดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวในส่วนของวิธีรับมือเนี่ยเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าถ้ากำลังเจอเหตุการณ์อย่างนี้
แล้วเรารู้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเพิ่งเริ่มต้นหรือเริ่มไปสักระยะหนึ่งแล้วยังไม่ได้มีอะไรมากมายใหญ่โตถึงขั้นเขามาบอกเลิกเราเนี่ยเราจะบริหารจัดการยังไงก็มาจับสังเกตก่อนเนาะดูดีขึ้นแต่งตัวดีขึ้นละเมียดละไมในการดูแลตัวเองฉีดน้ำหอมจากเดิมเนี่ยอยู่บ้านหรือว่าจะออกไปไหนเนี่ยเสื้อตัวเดิมๆชุดง่ายๆ accessory น้อยชิ้นแต่พอคราวเนี้ยลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองแต่งตัวดีขึ้นพรมน้ำหอมทาครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รู้สึกเอะไว้สักนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเริ่มดูแลตัวเองตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณแล้วจะมีอันต่อมาคือเวลาอยู่บ้านเนี่ยอาจจะชอบอยู่คนเดียวมากขึ้นไม่ค่อยร่วมกิจกรรมใดๆกับคนในครอบครัวกับสมาชิกในครอบครัวเดิมเคยทานข้าวด้วยกันเคยนั่งแฮงเอาท์ดูหนังด้วยกันจะปลีกตัวเองไปอยู่เงียบๆคนเดียวอันนี้นะคะคือมันอาจจะเป็นภาวะสัญญาณเตือนอีกหนึ่งอย่างได้เช่นกันแล้วเวลาเราเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะสะดุ้งขึ้นมาทันทีคือแบบมีอาการตกใจอย่างชัดเจนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกมาเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งไปโวยวายแล้วไปจี้ถามว่าเป็นอะไรทำไมมีอะไรหรือเปล่าห้ามเด็ดขาดเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งข้อสังเกตคือเริ่มห่างเรื่องบนเตียงนะคะก็คือไม่ค่อยมีอะไรกับเราตรงนี้แล้วจะมีประโยคที่ชอบพูดออกมาว่าเบื่องานเบื่อลูกเบื่อหลายอย่างในชีวิตเบื่อเซ็งช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวอยากไปพักที่ไหนอยากให้เวลากับตัวเองอันเนี้ยจะเริ่มเป็นข้ออ้างที่จะใช้ในเรื่องของการตีตัวออกห่างจากทุกคนในครอบครัวและอันสุดท้ายที่พี่เกดแอบสังเกตแบบชัดๆนะคะมีอารมณ์ที่เกลี้ยวกล่อมหงุดหงิดใจใส่ตัวเรามากขึ้นค่ะอะไรที่ทำเคยสมัยก่อนรู้สึกชอบพอใจตอนนี้ไม่ถูกใจแล้วรู้สึกทำแบบนี้อยู่ได้ทำไมคือสมมตินะว่าอยู่ข้างนอกใครอยู่ตลาดเอาน้ำเต้าหู้ไหมเราโทรมาถามด้วยความหวังดีเนาะเคยเจอในกรณีนี้ก็บอกโอ้โทรมาอยู่ได้รู้อยู่แล้วว่าซื้อก็ซื้อมาไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อจะกินเดี๋ยวก็บอกเองอะไรแบบเนี้ยคือพูดไม่ถนอมน้ำใจกันแล้วก็จะหักหานน้ำใจทุกรูปแบบก่อนทิ้งในเบรกนี้นะคะอาการต่างๆเหล่านี้คือเรื่องของสัญญาณเตือนแล้วเวลาอย่างสมมติเรากำลังมีแนวโน้มว่าคนของเรากำลังจะนอกใจนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะโดยปกติเลยคือเราจะอยากรู้แล้วเราอยากจะจี้จุดแล้วเราอยากจะเคลียร์ให้ชัดอยากจะเรียกมาคุยว่ามันอะไรยังไงแต่พี่เกดขอเตือนไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนประเภทนั้นนะคะมันจะยิ่งทำให้เขาเนี่ยยิ่งเตลิดแล้วยิ่งรู้สึกรำคาญใจหงุดหงิดใจและรู้สึกอยู่ลึกๆว่าเลือกไม่ผิดเลยที่แบบเลือกตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจกลายเป็นคนนอกใจไปเพราะเรามีนิสัยแบบนี้อยู่ด้วยแล้วอึดอัดรำคาญใจสถานการณ์ที่คุณจะต้องสร้างคือเรื่องของความผ่อนคลายและความสบายใจซึ่งสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดคือเรื่องของการต่อสู้กับหัวใจอยากรู้อยากเห็นอยากรู้ให้ชัดของตัวเองให้มากเดี๋ยวในเบรกหน้าเรามาคุยกันว่าจะรับมือหัวใจของเรายังไงความรู้สึกของเรายังไงไปพร้อมๆกับการจัดการเขาเนาะค่ะในเช้านี้หัวข้อของเรานะคะก็มาดูสัญญาณว่าตอนนี้เราโดนนอกใจหรือเปล่านะคะก็มีคุณผู้ฟังแสดงความคิดเห็นมาเมื่อสักครู่นี้เลยพี่เกดบอกว่าอุ๊ยหลายข้อที่พี่เกดบอกไปเนี่ยมันจริงเสียเหลือเกินนะคะแน่นอนพอเราจับสัญญาณแล้วเรารู้สึกแบบสัญญาณเหล่านี้มันชัดเจนมากเมื่อเบรกต้นๆเนี่ยคือมันมีหลายข้อมากๆเลยคุณผู้ฟังลองฟังสรุปดูคือไม่ใช่ว่าหนึ่งในข้อนั้นได้ยินปุ๊บโอ๊ยเป็นนอกใจเราต้องตรวจเช็คนะคะบางทีในเรื่องของงานยุ่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็บางคนเขาก็อยากจะมีช่วงมีไทม์ช่วงเวลาส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไปนอกใจอะไรบางทีอาจจะแบบแอบไปกวนเพื่อนเล่นแข่งรถทามิยาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้บอกเราอันนี้คุณก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆไม่ใช่ว่าฟังเมื่อกี้แล้วโอ้โหหลายข้อโอ้ยต้องนอกใจได้เลยอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปแต่ทีนี้พี่เกดเมื่อเรามั่นใจแล้วนะคะคือบางท่านเนี่ยก็จะมีการรับมือที่แตกต่างกันรู้ปุ๊บระเบิดเลยเค้นเลยทำไมแกมันช่างชั่วร้ายเธอเป็นผู้หญิงแพทย์สยานู่นนี่นั่นบางคนรู้แต่ทำเป็นไม่รู้เพื่อที่จะสืบเพิ่มเติมอันนี้คือวิธีการรับมือของแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่เกดไม่เหมือนใช่ค่ะแล้วก็พี่เกดบอกได้เลยว่าอย่างคนที่เลือกระเบิดลงตีโพยตีพายเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่
ตัวคุณน่ะมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่เขารักมากที่สุดรู้สึกแย่เวลาจะเสียคุณไปคุณระเบิดได้เลยแต่ถ้าเขายังเป็นคนที่รักตัวเองมากคุณก็เตรียมพร้อมและทำใจได้เลยว่าเขาจะเลือกทางของหัวใจเขาไม่เลือกเราแน่นอนดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีที่แยบยลที่สุดนะคะที่ส่วนใหญ่พี่เกดเนี่ยจะแนะนำให้คนทำเลยคือนิ่งสยบความเคลื่อนไหวอย่าโวยวายอย่าตีโพยตีพายเพราะตอนนี้อย่าลืมว่ามันเป็นการหยั่งเชิงกันเขาก็ทำเหมือนกับว่าเราคงไม่รู้เรื่องอะไรเขายังแอบทำได้ดังนั้นเราก็ต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรแต่กลับมาดูแลกันและกันให้มากขึ้นสิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะคุณสมบัติของคนที่เขาเรียกว่าลักษณะเด่นของคนที่โดนนอกใจนะคือเรื่องที่ตัวเขาเนี่ยตัวเราเนี่ยสมมติพี่เกดโดนนอกใจเนาะตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เก่งดูแลได้ทุกเรื่องทำทุกเรื่องเพื่อเขาได้หมดจนตัวเขามีเวลามากพอที่จะหาเรื่องให้ตัวเองเนี่ยไปดูแลใครต่อใครลักษณะนะของคนเราอะค่ะอยากให้จำไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เผลอทำให้ตัวเองเนี่ยเปิดโอกาสให้คนรักนอกใจนะคะลักษณะเด่นของมนุษย์เรานะคือธรรมชาติของคนจะชอบดูแลเอาใจใส่สิ่งที่ตัวเองรักจำประโยคนี้ไว้นะชอบเอาใจใส่และดูแลนะคะสิ่งที่ตัวเองรักดังนั้นแล้วทำตัวให้เป็นของรักทำให้เขาดูแลเราและเอาใจใส่เราจะกลายเป็นคนหรือเป็นสิ่งที่เขารักทันทีแต่คนที่โดนนอกใจโดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะมันไม่ต้องมาเอาใจใส่ฉันดูแลตัวฉันเองได้ฉันทำทุกอย่างได้ฉันสตรองมากฉันดูแลทุกอย่างได้หมดเลยดังนั้นเรากลายเป็นวัตถุที่ดูเหมือนก้อนที่ดูแล้วเฉยๆในบ้านเขาอ่ะดังนั้นเขาก็จะหาเรื่องโดยเนเจอร์ค่ะมันอยากใส่ใจมันอยากดูแลอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนเป็นนะพี่เกดว่าเขาก็เลยหาเรื่องไปหาอะไรที่มันน่ารักเพื่อที่จะดูแลและเอาใจใส่ดังนั้นแล้วนะคะตรงนี้คือจริตจักร้านมารยาที่พี่เกดอยากจะแนะนำให้เพราะว่าหลายๆคนที่มาหาพี่เกดนะคะพี่เกดสามารถพูดได้เลยเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะคือดูแลทุกอย่างบินทุกอย่างจ่ายได้หมดลูกพาไปฉีดวัคซีนโน่นนี่นั่นทำให้หมดทุกอย่างคนนั้นกลับมาแทบจะปูพรมแดงเดินให้เลยแฟนเรากลับมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าแฟนก็นอกใจไม่ใช่เราไม่ดีนะคะแต่ด้วยธรรมชาติของการชอบดูแลและใส่ใจสิ่งของที่รักหรือคนที่รักเนี่ยแหละที่เราทำตัวเป็นสิ่งที่แบบว่าดูแลตัวเองได้เกินไปเขาเลยมีเวลาไปจ้องหาสิ่งที่น่ารักอันอื่นมันสมการง่ายๆเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้ถ้าสมมุติว่าอะไรมันเริ่มมีเขาลางแล้วนะคะสิ่งที่จะต้องทำคือนิ่งไว้ก่อนอย่าโวยวายอย่าทำเป็นรับรู้และรู้เรื่องเพราะยิ่งถ้าทำเป็นรู้เรื่องไหนมาคุยซิเธอมีผู้หญิงคนอื่นเหรอทำไมเปลี่ยนไปทำไมไม่รับโทรศัพท์ไปจี้อย่างนี้นะคะเขาก็จะโกหกแล้วก็ปริ้นไปเรื่อยๆเพราะเขาจะไม่ยอมให้เราไปขวางกับการที่เขาจะมีโมเมนต์ที่สนุกและน่าตื่นเต้นกับของเล่นชิ้นใหม่ของเขาดังนั้นต้องสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เขาลำบากมากที่สุดที่จะไปมีรักครั้งใหม่ตัวเราเองเนี่ยค่ะอย่างพี่เกดเนี่ยจะบอกทุกคนเสมอเลยว่าอย่าดูแลตัวเองได้ให้มอบภาระและสร้างหน้าที่ให้กับเขาว่าเขาจะต้องดูแลเราโอ้ช่วงนี้แบบไม่สะดวกเลยอะค่ะกระเพาะอาหารกำเริบมีกรดไหลย้อนอยู่มดลูกมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างบทบาทที่ตัวเองต้องเป็นคนอ่อนแอเพื่อทำให้เขาเนี่ยเริ่มดูแลตัวเรามากขึ้นนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาชนะใจตัวเราไปพร้อมๆกับนะคะการบริหารจัดการบอกเลยว่าเวลาเกิดเรื่องนี้ขึ้นน่ะไม่มีใครที่มีความสุขและสนุกและรู้สึกตื่นเต้นว่าโอ้ยจะได้ใช้วิชาชีพและความรู้ที่ฟังมาจากเม็ดไบรท์ไซด์จากปูเป้และพี่เกดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครตื่นเต้นหรอกสิ่งที่เกิดขึ้นคือโกรธเครียดแค้นโมโหอยากรู้อยากเห็นสิ่งพวกนี้มันจะก่อให้เกิดพฤติกรรมที่เราจะโวยวายแล้วเราจะมีวิธีจัดการที่รุนแรงแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากประชดประชันอยากฟื้นฝอยหาตะเข็บอยากแบบโพสต์เพื่อระบายโพสต์แดกดันต่างๆนานาแต่สิ่งที่คุณเลือกทำทุกอย่างเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ทำให้เขาจะรู้สึกว่า
โอ๊ยตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ไปจากยายคนนี้ อืม เพราะมีแต่นิสัยที่น่ารำคาญคุณโพสต์เนี่ยทุกอย่างจิกกัดหลอกด่าเขาอะค่ะ ค่ะ หรือหลอกด่าผู้หญิงของเขาผู้ชายของเขาเนี่ย อืม ใครมาเห็นใครมาอ่าน มันก็รู้สึกไม่สบายใจ คุณอาจจะได้รู้สึกถึงความสะใจที่ได้หลอกด่าใครโดยที่เขาไม่ตอบโต้ ค่ะ แต่สิ่งที่คุณได้คู่กันคือระยะห่างออกไปเรื่อยๆของคนที่คุณอยากให้เขาเป็นคู่ชีวิตของคุณ อืม ดังนั้นในวันนี้เรื่องของการควบคุมอารมณ์ตั้งสติเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากนะคะว่าตัวเราเนี่ยต้องนิ่งก่อน ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรจากชีวิตคู่หรือความรักครั้งนี้ เราต้องการสถานการณ์ที่ดีขึ้นหรือทำทุกอย่างให้มันปั่นป่วนวุ่นวายถ้าอยากให้ดีขึ้นเลือกใช้วิธีการที่ดี ถ้าอยากได้ความสงบก็อย่าเลือกใช้วิธีการที่วุ่นวายสิ่งที่ต้องเอาชนะนะคะในเรื่องของใจเขานั้นด้วยเนี่ยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งคือเรื่องของใจตัวเองมันจำเป็นจะต้องมีศาสตร์และศิลป์อ่อนหวานให้เป็นแข็งแกร่งให้ได้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์รักของคุณเนี่ยมันไปต่อได้ ค่ะ ถ้ามั่นใจแล้วว่าคุณไม่น่ารักกับเราขนาดเนี้ยเราไม่เอาแล้วแบบเราขอไปมีชีวิตของเรา คุณก็เลือกใช้ไม้แข็งกู๊ดบายกันไป แต่ถ้าคุณเลือกแล้วว่าอยากจะให้โอกาสความรักของตัวเองอีกครั้งนะคะ ค่ะ ก็เริ่มจากการกู้ใจเรานะคะ เลือกใช้วิธีที่ละมุนละม่อม สร้างภาระและหน้าที่ให้กับตัวเขาทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจเวลาจะไปออกเดทแต่ละทีก็แบบโอ๊ยลำบากลำบนเหลือเกินแต่พอเขาอยู่บ้านเนี่ยเขากลับมีโมเมนต์ที่ดีๆและอาจจะเริ่มต้นเนาะพี่เกดแชร์นิดนึงอาจจะเริ่มต้นในเรื่องของจากนี้ไปเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองมากขึ้นขอโทษนะพอดีเมื่อวานดูซีรีส์แล้วนึกขึ้นได้ว่าห่างเหินไปเลยเรื่องแบบนี้ขอโทษจริงๆที่แบบงี่เง่าจนทำให้อยู่ต้องออกไปทำงานเยอะๆจนทำให้อยู่อยากออกไปแฮงเอาท์จากนี้ไปเกดจะน่ารักขึ้นนะคะ อย่าอ้วกแตกนะคะมีการสร้างประโยคที่ทำ warning เตือนให้เขารู้ว่าเราจะเริ่มดูแลกันและกันเอาใจใส่และน่ารักกันมากขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอนั่นแหละมรสุมเรื่องราวชีวิตว่าเรากำลังเจอคนที่นอกใจใส่หรือเปล่านะสามารถแชร์กับเราได้นะคะวันนี้ถ้าได้เป็นสายหน้าไมค์คุณจะได้รับกิฟต์เซตนี้ค่ะจาก UFC Velvet นมมะพร้าวมิกซ์กับอะไรก็อร่อยฉะนั้นโทรมาเลยเบอร์นี้ 02-245-1843 ค่ะ We love to share สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะเรียนสายกับคุณอะไรคะ กวางค่ะ คุณกวางนะคะวันนี้เราคุยในเรื่องของสัญญาณเตือนเรื่องของการโดนนอกใจคุณกวางอยากจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรคะพอดีกวางเปิดมาช่วงท้ายอะค่ะแล้วก็ได้ยินช่วงที่พี่ปูเป้กำลังคุยอะค่ะพอดีแล้วมันก็เป็นสัญญาณเตือนคล้ายๆกันพอดีเลยค่ะเรื่องอะไรคะเรื่องของสัญญาณเตือนของการนอกใจอะค่ะใช่ใช่แต่หมายถึงว่าตอนที่ปูเป้พูดเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรตอนนั้นที่ได้ฟังช่วงที่เล่าเหตุการณ์ว่าเหมือนกับจับโทรศัพท์ไม่ได้อะไรจากที่เคยจับได้เคยคุยเคยดูเล่นแบ่งแชร์กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าจับปุ๊บมีปัญหาเริ่มหงุดหงิดใจอะไรที่เคยทำอยู่เหมือนเดิมก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อค่ะแล้วคือตอนนี้เราจับได้ว่าเขาไม่น่ารักกับเรานอกใจใช่ค่ะค่ะแต่ว่าก็เคลียร์ใจกันมาประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัดสินใจ move on ก็คือเราก็ต้องเดินต่ออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นครอบครัวแล้วก็ไม่อยากให้มันแบบมันต้องแบบแตกไปกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยหันมาคุยกันค่ะแบบว่าเหมือนกับเราบกพร่องตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะผิดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ move on คือว่ากลับมาสมานแล้วก็ยังคงอยู่ด้วยกันต่อใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นทางสมานค่ะค่ะแล้วตอนที่เราถามเขาเนี่ยว่าเราบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงสิ่งที่เขาตอบกลับมามันทำให้เราเจ็บปวดไหมหรือว่าเราก็พยายามที่จะแก้ไขในจุดนั้นถ้าถามจริงๆมันก็เจ็บอะค่ะแต่ว่าเขาก็พูดประมาณว่าเราก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าตัวเขาก็เผลอไผลไปเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจเราจริงๆก็คือถ้าคนเรามันไม่มีข้อผิดพลาดหรือว่ามันซื่อสัตย์ต่อกันมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยอันนี้คือในความคิดของกวางอะไรเงี้ยค่ะค่ะค่ะใช่คือขออนุญาตนะคะพี่เกดเองก็เคยคิดเหมือนกวางว่าคือสมมติว่ามัน
เลือกและตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กันแล้วอ่ะมันก็คือเป็นข้อตกลงที่เรารู้กันตั้งแต่แรกแล้วก็สัญญาว่าจะซื่อสัตย์แบบเหมือนมันรู้สึกโดยขนบธรรมเนียมโดยวัฒนธรรมว่ามันจะต้องซื่อสัตย์กับชีวิตคู่ใช่ไหมคะแต่ว่าคราวนี้มันก็เกิดเรื่องแจ็คพอตเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรื่องของความรักอะค่ะแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความซับซ้อนอยากจะแชร์ไอเดียเนาะคุณกวางว่าแบบสุดท้ายแล้วผู้ชายเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็มีความต้องการนะคะในเรื่องเขาได้บอกไหมคะว่าเขาความเผลอไผลของเขามันเกิดจากอะไร เราบกพร่องเรื่องบนเตียงเราไม่เอาใจใส่เราไม่สวยหรือยังไงปะคะเขาบอกว่าเหมือนกับเขาพราวในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนช่วงที่เขาพราวมากๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนนั้นก็ชมว่าหน้าตาดีช่วงนี้แบบดูภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อเราแสดงว่าเราก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดยังมีแรงดึงดูดก็เลยอยากจะบริหารในจุดนั้นอย่างเงี้ยเหรอคะใช่ค่ะแง่แง่แต่ว่าข้อดีที่เขาพูดออกมาคืออะไรรู้ไหมคุณกวางเขากำลังจะบอกว่าเนี่ยเขารู้สึกดีที่มีคนภูมิใจในตัวเขาดังนั้นเนี่ยคุณกวางมีภาษีดีกว่าคนอื่นอยู่ในบ้านเดียวกันคือถ้าเป็นพี่เกดเนาะพี่เกดก็จะแบบเหมือนอินพุตตรงเนี้ยใส่เข้าไปในโปรแกรมสมองเขาเลยว่าเราก็พราวเราก็ภูมิใจโอ้ช่วงนี้ดูดีขึ้นแหมดีใจจังเลยที่มีสามีแบบดูดีหล่อดูแบบโอ้ยออร่าจับขนาดนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแลชีวิตกวางประโยคพวกนี้คือเอาจริงๆนะคะแบบว่าคือพี่เก๋ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็คล้ายๆกันอะแต่หลังๆมาเนี่ยใช้วิธีบริหารจัดการแล้วอินพุตข้อมูลไปในสมองแบบค่อนข้างเยอะถ้ารู้ว่าเขารู้สึกดีตรงไหนเราก็จะแบบขยายตรงนั้นให้มันใหญ่แต่ว่าห้อยท้ายด้วยคำที่ว่าขอบคุณนะคะที่มาเป็นสามีแล้วก็ดูแลรู้สึกภูมิใจที่สุดเลยที่อยู่เป็นสามีที่น่ารักและดูแลเราอะไรเงี้ยค่ะค่อยๆหยอดไปไม่ต้องหยอดทุกวันนะคะมันก็จะได้ขยายให้ใหญ่แล้วก็เดาว่าตอนนี้ก็คือคุณกวางอาจจะต้องต่อสู้กับความเขาเรียกไว้ใจของตัวเองพยายามจะทำใจให้ทุกอย่างมันดีได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะหรือว่าตอนนี้ทุกอย่างมันโอเคแล้วยังค่ะมันก็ยังเป็นแผลที่ยังสดอยู่อะค่ะมันก็ยังนึกถึงทีไรมันก็รู้สึกเสียใจทุกครั้งที่แบบนึกถึงอะไรเงี้ยค่ะนึกถึงทีไรมันจะเจ็บใจแล้วเรารู้สึกว่าทำได้ยังไงใช่ไหมคะทั้งที่คำพูดของเขามันบอกเธอก็ไม่ได้ผิดอะไรคำนี้ก็คือมันยิ่งทำให้เราเนี่ยโปรแกรมเข้าไปในสมองแล้วว่าก็ฉันดีขนาดนี้เธอไปทำอย่างนั้นได้อย่างไรแต่ว่าในฐานะที่ตัวพี่เกดเนาะคุยกับคนมาเยอะแล้วก็แอบเคยผ่านจุดนี้มาเหมือนกันอยากให้คุณกวางสูดหายใจลึกๆถ้าคิดถึงอดีตนะคะหรือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยใจเรามันย้วยแล้วมันทำให้เราความรักของเราไม่ฟูเนี่ยก็อาจจะต้องก้นตัวเองแล้วแบบช่างหัวมันเรากลับไปแก้อะไรไม่ได้แต่จากนี้ไปที่คุณกวางเลือกแล้วว่าจะ move on กับชีวิตคู่กลับมาrecover ตัวเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำ recover หัวใจตัวเองแล้วก็ทำตัวเองใหม่ก็บอกเขาว่าขอบคุณที่กลับมา move on ต่อจากนี้ไปกวางจะขออนุญาตน่ารักขึ้นอย่าผื่นขึ้นหรือเป็นภูมิแพ้นะคะแล้วก็เรามาทำความรักของเราให้มันดีแล้วก็เอาใจใส่ดูแลแล้วก็นึกถึงทีไรเจ็บใจทุกทีก็ฝึกนึกถึงไปด้วยร้องเพลงไปด้วยทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองไม่เศร้าอย่างเดียวนะคะเพราะกำลังใจของคุณกวางที่เราสร้างด้วยตัวเราเองเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่ขับเคลื่อนแล้วจะทำให้สามีของเราเนี่ยกลับมารักเราแล้วก็เลือกที่จะดูแลฟูมฟักเราเขาจะไม่พูดคำว่าขอโทษเขาจะไม่พูดคำว่ารู้สึกผิดโดยเนเจอร์ของผู้ชายเนี่ยจะไม่อยากพูดถึงมันอีกเราก็ไม่ต้องฟื้นฝอยหาตะเข็บพูดถึงมันอีกสร้างสถานการณ์ใหม่ๆที่มันดูสดชื่นวันนี้แบบเขาอาจจะหอมแก้มเราก็บอกว่ารู้สึกดีใจจังเลยอยากให้หอมอย่างนี้บ่อยๆขอบคุณนะคะที่มาดูแลกันรู้สึกภูมิใจที่สุดที่ได้คุณมาเป็นสามีและกวางจะเป็นภรรยาที่น่ารักขยายเรื่องดีๆให้เขามีกำลังใจที่จะดูแลเราค่ะเดี๋ยวอะไรก็จะดีขึ้นเพราะว่าลึกๆแล้วฟังจากเสียงนะคุณกวางเป็นคนกำลังใจเขาเรียกว่าเป็นคนนิสัยดีน่ารักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่แต่ตอนนี้กำลังหมดกำลังใจแค่นั้นเองแต่ขอให้มองภาพในอนาคตอีก3 เดือน6 เดือนข้างหน้าที่ความรักจะเฟื่องฟูและแข็งแรงขึ้นควบคู่ไปด้วยเลือกเอาว่าจะจำอดีตให้ตัวเองยังต้องเจ็บและย้วยและพังหรือจะมองในเรื่องของความน่าจะเป็นในอนาคตข้างหน้าที่เกิดจากการกระทำของคุณกวางในวันนี้พี่เกดเป็น
กำลังใจให้เพราะเคยผ่านมาแล้วมันต้องต่อสู้กับหัวใจตัวเองไปพร้อมๆกับกู้สัมพันธ์รักเนาะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะได้กำลังใจจากพวกเรารวมถึงกิฟต์เซตจาก UFC Velvet นมมะพร้าวมิกซ์กับอะไรก็อร่อยคอเลสเตอรอล 0% อร่อยเด็ดแทนนมนะคะคุณกวางขอบคุณค่ะดื่มให้สวยให้ใสนะคะแล้วเดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราในการรับของรางวัลค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ